สำหรับผู้บริจาคเลือดนะครับก็ขั้นตอนแรกที่จะเริ่มก็คือผู้บริจาคเลือดจะมีบัตรประจำตัวอยู่แล้วนะครับก็นำมาแตะที่เครื่องอ่านพอแตะเสร็จแล้วเครื่องจะทำการพิมพ์ริสแบนให้อัตโนมัติพอเราได้ริสแบนแล้วเราก็นำริสแบนที่ได้ครับมามัดที่ข้อมือของผู้บริจาคเลือดครับต่อมาเดี๋ยวมาดูโซลูชันทางนี้ก็ขั้นตอนการบริจาคเลือดต่อมาก็จะทำการจับคู่ระหว่างริสแบนที่เราได้จากการรีจิสเตอร์ตรงเมื่อกี้นะครับแล้วก็จับคู่กับถุงเลือดขั้นตอนแรกเรานำถุงเลือดที่ต้องการมาสแกนโค้ดก่อนครับตัว serial code ก็จะขึ้นอยู่ด้านบนนี้ต่อมาเราก็เอามาสแกนกับสายรัดข้อมือผมข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้หมดนะครับแล้วเราก็ทำการสั่งพิมพ์พอลาเบลออกมาแล้วตัวลาเบลตัวนี้จะเป็น RFID นะครับซึ่งสามารถนำไปติดที่ถุงเลือดได้แล้วก็จะติดขอแกะอันเก่าก่อนแล้วก็จะนำมาติดเพื่อจะส่งไปทำการขั้นตอนต่อไปในการวิเคราะห์เลือดหรือบริจาคเลือดโอเคนะครับส่วนโซลูชันนี้จะเป็นการออเดอร์ถุงเลือดจากโรงพยาบาลนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นการโทรสั่งหรือว่าแฟกซ์อีเมลบางทีจะล่าช้าอันนี้จะเป็นการสั่งออเดอร์ออนไลน์อย่างอันนี้เราต้องการเลือดกรุ๊ป B บวก2ถุงแล้วก็กดบวก2ไปเราต้องการ O บวก2ถุงก็กด O นะครับกด Submit โอเคข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกส่งไปที่ธนาคารเลือดนะครับตามหน้าจอด้านบนก็จะมี B บวก2ถุงแล้วก็ O บวก2ถุงก็ต่อมาทางธนาคารเลือดก็จะเตรียมเลือดให้เพื่อจะส่งไปโรงพยาบาลครับผมอันนี้ก็หยิบถุงเลือดนี่เนาะหยิบถุงเลือด B 2ถุงนะครับแล้วก็ O ที่เรามาร์กไว้ว่าหมดอายุกับถูกกักกันไว้ว่าใช้ไม่ได้นะครับพอเราเตรียมเสร็จแล้วก็เข้าเครื่องสแกนพอเข้าเครื่องสแกนเสร็จที่หน้าจอจะแจ้งเตือนว่ามี2ถุงที่ไม่สามารถนำไปใช้ได้ตรงนี้เราก็ต้องนำออกมาหน้าจอจะเห็นเป็นดิสพลายกับคอร์เรนตินนะครับเราก็นำ2ถุงที่แจ้งเตือนเมื่อกี้เรานำออกมาครับก็2ถุงนี้แล้วเราก็นำถุงที่ใช้ได้2ถุงใส่เข้าไปใหม่ซึ่งในการ Delivery เนี่ยเราจะมีเซ็นเซอร์ที่เอาไว้รายงานอุณหภูมิระหว่างการเดินทางแล้วก็นำกระติกเข้าไปในเครื่องอีกรอบหนึ่งทีนี้พอหน้าจอเครื่องสีเขียวแสดงว่าทุกอย่างถูกต้องแล้วก็สามารถนำสิ่งไปที่โรงพยาบาลต่อได้เลยโซลูชันนี้ก็จะจบอยู่ตรงนี้อันนี้จะเป็นในส่วนของ Inventory นะครับซึ่งจุดเนี้ยจะเป็น Inventory แบบเรียลไทม์ซึ่งเราสามารถรู้ได้ว่ามีถุงเลือดอะไรอยู่บ้างแล้วเราขายถุงเลือดอะไรไปนะครับก็เดี๋ยวดูที่จออันนี้เอาโอลบออกมานะครับ1ถุงสังเกตที่โอลบจะหายไปเหลือ2ถ้าผมใส่โอลบคืนเข้าไป1ถุงโอลบก็จะเพิ่มมา3ถุงข้อดีของมันคือเราไม่ต้องคอยเปิดตู้เย็นนะครับเพื่อหยิบถุงเลือดออกมาทำให้โอกาสที่จะเกิดแบคทีเรียในถุงเลือดเนี่ยน้อยลงแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะลิงก์ไปถึงกับการออเดอร์เลือดที่โรงพยาบาลจะสั่งไปที่
ขั้นตอนนี้หลังจากที่เรานำเลือดเข้าไปสแกนเพื่อเช็คความถูกต้องแล้วนะครับอันนี้จะขั้นตอนของโรงพยาบาลต้องรีซีฟถุงเลือดแบบนึงต่อไปขั้นตอนการส่งถุงเลือดเมื่อกี้เราเตรียมถุงเลือดไว้ในถังพลาสติกแล้วนะครับต่อมาก็ส่งไปที่โรงพยาบาลก็จะทำการรับถุงเลือดเราไม่ต้องหยิบขึ้นมานะก็คือวางเข้าขึ้นไปข้างบนดูทางจอด้านขวาก่อนตัวนี้จะขึ้นว่าได้รับถุงเลือดเข้ามาแล้วเมื่อกี้ที่แดงๆเป็น2แล้วนะครับก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นเรียลไทม์อินเวนทอรี่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็สามารถรู้ได้ทันทีนะครับต่อมาอีกอันนึงที่พูดถึงไปก็คือตัว temperature sensor ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะ tracking เส้นทางจากธนาคารเลือดมาถึงโรงพยาบาลครับว่าวิ่งไปทางไหนบ้างได้ออกนอกเส้นทางหรือเปล่าแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยคืออุณหภูมิตรงนี้จะแสดงให้เห็นว่าระหว่างเดินทางมาเนี่ยอุณหภูมิในกระติกเนี่ยสูงขึ้นเกินกว่าขีดที่กำหนดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปเนี่ยถุงเลือดก็จะมีแบคทีเรียเกิดขึ้นครับเราสามารถปฏิเสธหรือไม่รับถุงเลือดในกล่องนั้นได้ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของคนไข้ที่มารับการถ่ายเลือดหรืออะไรที่ต้องการใช้เลือดนะครับก็คือเหมือนกันนำบัตรคนไข้มาสแกนที่มาวางที่เครื่องนะครับพอวางเสร็จเครื่องก็จะพิมพ์ลิสต์แบนออกมาพอเราได้ลิสต์แบนออกมาก็ติดให้กับคนไข้นะครับต่อมาเราก็จะต้องทำการเก็บตัวอย่างเลือดของคนไข้เพื่อนำไปทดสอบวิเคราะห์ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างขั้นตอนนี้เนี่ยจะเริ่มจากสแกนบัตรของพยาบาลหรือหมอเพื่อทำการตรวจโดยใช้แฮนด์เฮลก็เริ่มจากสแกนของพยาบาลก่อนนะครับสแกนของพยาบาลเสร็จก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวครับต่อมาก็จะสแกนของคนไข้พอขึ้นสีเขียว2อันแล้วพอกดพิมพ์เนี่ยก็จะส่งข้อมูลไปที่เครื่องพิมพ์แบบโมบายนะครับโอเคครับพอเราได้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาลาเบลตัวนี้แปะไปที่คิ้วเพื่อระบุว่าคิวนี้เป็นของคนไข้รายไหนนะครับเพื่อจะส่งไปทดสอบต่อไปส่วนหลังจากการทดสอบแล้วครับเราจะต้องมาทำการคอสแมทเพื่อให้ตัวอย่างเลือดของคนไข้กับเลือดของผู้บริจาคเนี่ยให้ตรงกันซึ่งจะช่วยให้เราสามารถถ่ายเลือดให้กับคนไข้ได้ถูกคนและป้องกันความผิดพลาดตอนแรกเริ่มจากสแกนที่คิ้วสแกนไปที่คิ้วตรงนี้ก็จะขึ้นข้อมูลของคนไข้ที่ได้ลงทะเบียนมาเมื่อกี้นะครับต่อมาก็สแกนถุงเลือดที่เราเตรียมไว้ข้อมูลก็จะขึ้นทางด้านขวามีบัตรยูนิตตรงนี้ข้อมูลทางด้านขวาก็จะเป็นรายละเอียดที่เราต้องการทราบก็สั่งพิมพ์พอเราได้ลาเบลออกมาแล้วนะครับก็ติดไปที่ถุงเลือดพอติดเสร็จอันนี้ก็พร้อมที่จะนำไปให้ผู้ป่วยใช้ Okay. So this is Blood Track TX, part of the Blood Track suite of products. What we're going to show is sample collection at the bedside and also positive patient ID for starting and ending a transfusion. So to do a sample collection, we need to press here, collect samples on our handheld unit. And what it wants me to do is identify the staff member. So I have to scan my staff ID, that'd be the nurse or the doctor. So that scan's complete.
then we have to identify the patient that we're collecting a sample from. So I have to scan the patient wristband. Okay, and then I get a readout of the patient details from the wristband from the 2D barcode. Now we have some checks to check whether all the details of the patient were correct. So I have to check through and tick each box as I go through. So patient's first name, last name, date of birth, and the wristband. And hit proceed. This screen here is selecting which tests we want to do for this specimen, for this collection. So I'll click cross match and then proceed. So now we have to identify the wireless printer we're going to print to, so we don't print to the wrong printer. So I scan the barcode on the printer. Okay, and I want to select one copy and print. I just have to, because there was a delay, I have to rescan the patient to make sure we're still at the bedside. And now the printer prints out our label for our tube. So we just peel that off, and that label goes straight on our collection tube. So this label at the moment has all the patient details, that it was a collect, it has the clinician's name, the device, the date, and the test. And that's ready to go. So the next piece is if we want to do positive patient identification at the bedside to ensure we're transfusing the correct unit to the correct patient. So to perform that, we just do a begin transfusion, and we go through the same process. I have to scan my staff card and then scan the patient. And we get the same readout with the patient details. It then wants me to select the unit and scan the compatibility label on the back on this unit. So I scan the compatibility label, which has the details of the unit and the details of the patient. So on the screen here we get the transfusion tag information and the patient wristband information, and this means there's no errors. If I go back a step and select the incorrect bag and do a scan, I get red and yellow to show there's an error. This is the wrong bag. So I'll just go back to the correct bag. This is the correct bag, so we have a match, and we can continue with the transfusion. So now I have to verify that the transfusion tag, the compatibility tag, is on the correct unit. So now I have to scan the unit details. And we have a match. So this is asking if I have any more units. I'm going to say no. And here we enter all the patient's vital information to set a baseline for the transfusion. So I'll just put in some numbers for a healthy patient. So that was temperature, blood pressure, pulse, and respiration. So this all gets recorded in their record, in the patient record, and that's finished. So we've recorded the transfusion, and then when the transfusion has ended, we want to do the same process with an end transfusion. So I click end transfusion and go through the same process of scanning my staff ID, the patient's wristband, the blood unit, so we get a check again that this is all correct. This is for the bag matching the compatibility tag. And then I have to select how much of the unit was transfused. So I'll say full bag. And then again we enter the patient vitals for when the transfusion has ended. And here we get to select if there was any reactions. So I'll put that this was no reaction, so it was a good transfusion. And here is the fate. So we want to say that the unit was transfused, and then proceed. And then that's finished. So we've begun and then ended the transfusion.
you